ถ้าวันธรรมดาน่าจะไม่เยอะขนาดใช่ไหมเสาร์อาทิตย์พ่อแม่อยู่ แต่มันก็ดีเสาร์อาทิตย์นะฟ้าคือของขายเยอะขายเต็มทุกคนเตรียมมาขายมันไม่เหมือนวันธรรมดาธรรมดาก็กินของเหลือๆไปแล้วก็จริงอ่ะมาวันธรรมดามากินไม่เคยอร่อยเนี่ยฟ้าเตรียมนะเราเนี่ยโหลดอ่ะไม่โหลดเขาเปลี่ยนยางเฮ้ยไม่ใช่ไวแท็กก็รุ่นลุงแล้วแหละนู่นทะเลนู่นน่ะดูนู่นทะเลเร็วๆเห็นยางทะเลผ่านประเทศไทยนี่มันตลกนะท่านเนี่ยแม่งของขายเต็มไปหมดเลยนะตอนนั้นก็มีพักหนึ่งให้เลิกขายก็เคลียร์อยู่ทีแม่